ล้วนแล้วแต่ทั้งสองคนเนี่ยเป็นวัวสันหลังหวะทั้งคู่ไอ้นี่ก็สันหลังหวะเรื่อง112จะคุกแหล่ไม่คุกแหล่ส่วนพาวุธนี่ก็สันหลังหวะเรื่องโดนคดีที่ DSI เพราะฉะนั้นแปลว่าทั้งสองฝ่ายเนี่ยมันมีสิทธิ์ถูกคิดว่าคุณเนี่ยท่าทีคุณเปลี่ยนบริบทคุณเปลี่ยนมีสิทธิ์ถูกสงสัยกรณีของไอ้เนี่ยเขามีประวัติตั้งแต่ต้นนะว่าคดี112แต่ว่าคนที่คัดให้เขามาลงสมัครสสเขาก็มองว่าแม้เป็นติดคดี112แต่ยังไม่สิ้นสุดเพราะฉะนั้นก็คือเอามาเป็นผู้สมัครสสได้แล้วดันเป็นสสแล้วก็มาเป็น2สมัยแล้วระหว่าง2สมัยเนี่ยคดี112ก็อยู่กระบวนการศาล1ศาล2ศาล3ตอนนี้ก็ล่าสุดอยู่ศาลอุทธรณ์คุก6 ปีแต่ทีนี้ระหว่างนี้เนี่ยก็จะเป็นเรื่องของเขาแหละคือแปลว่าเขามีชะงักติดหลังกันทั้งคู่คือคนมีชะงักติดหลังมันมี2อย่าง1คือเงียบ2ก็คือสู้หมายถึงว่าเอาเรื่องอื่นไปกลบเรื่องที่ตัวเองเป็นถ้าเห็นท่าทีว่าไม่ดีแล้วอย่างเงี้ยคุณติ่งกำลังจะบอกว่าที่คุณลุยอยู่ทุกวันคือสู้ทำไปเพราะว่าตัวเองก็นับถอยหลังเรื่องของคดีความมันบีบคุณอย่างที่คุณติ่งว่าหรือเปล่าก็จริงๆแล้วที่ฉันก็เข้าใจว่ารายการอยากจะเชิญคุณติ่งมาเนี่ยก็เรียกเรตติ้งเนาะเพราะว่าเวลาคุณติ่งกล่าวถึงใครก็ค่อนข้างที่จะมีรสชาติหรือว่ามีลีลาที่น่าติดตามนะคะดังนั้นเนี่ยรายการก็คงจะได้ในสิ่งที่ต้องการไปแล้วแต่ว่าดิฉันก็ไม่เห็นว่าเนื้อหาที่คุณติ่งมาริกาได้นำเสนอเนี่ยมันจะต้องเรียกว่ายังไงดีนำมาพูดถึงต่อแต่อย่างใดนะคะแต่ว่าถ้าจะให้ดิฉันบอกว่าทำงานเพราะว่าเกี่ยวกับคดีอะไรหรือเปล่าเนี่ยคือดิฉันก็คิดว่าการเป็นผู้แทนราษฎรเนี่ยดิฉันมีเป้าหมายเดียวนะคะก็คือมาเพื่อสร้างการเปลี่ยนแปลงในรูปแบบที่ดิฉันอยากจะเห็นประเทศมันดีขึ้นนะคะอยากจะเห็นชีวิตความเป็นอยู่ของพ่อแม่พี่น้องประชาชนดีขึ้นอยากจะเห็นการทุจริตคอร์รัปชันในประเทศนี้เนี่ยมันค่อยๆทยอยเลือนหายไปแล้วก็คนที่ทำผิดเนี่ยต้องถูกนำมาลงโทษจุดประสงค์ของดิฉันก็มีแค่นี้ค่ะการทำงานของดิฉันเนี่ยแน่นอนว่าเรื่องคดีเนี่ยสิ่งที่มันเกี่ยวข้องกับการทำงานก็คือมีอยู่อย่างเดียวก็คือทุกๆวันนี้เนี่ยดิฉันทราบดีว่าเวลาของดิฉันเนี่ยมันอาจจะไม่ได้เหลือเท่าเพื่อนคนอื่นหรือว่าไม่ได้เหลือมากพอเหมือนคนอื่นหรือว่าไม่ได้มีเวลาที่จะทำงานการเมืองเนี่ยต่อไปเรื่อยๆเหมือนเพื่อนๆนะคะก็ศาลอุทธรณ์หรือว่าศาลฎีกาเนี่ยมันก็คงใกล้เข้ามาแล้วดิฉันก็เชื่อเหลือเกินว่ายังไงก็อาจจะต้องถูกตัดสินจำคุกนะคะดังนั้นเนี่ยสิ่งที่ดิฉันทำอยู่ทุกวันนี้ก็คือว่าใช้ทุกวันที่มีอยู่ให้มันคุ้มค่ามากที่สุดในการที่อยู่ในอำนาจในการที่อยู่ในตำแหน่งผู้แทนราษฎรเนี่ยสิ่งที่ดิฉันต้องการก็คือใช้ตำแหน่งใช้อำนาจตรงนี้เนี่ยทำให้พ่อแม่พี่น้องประชาชนได้รับรู้ข้อมูลอะไรที่เขาควรจะรู้ได้ตระหนักถึงสิทธิ์ที่เขาควรจะได้รับหรือว่าภาษีเงินต่างๆที่เขาเสียไปเนี่ยดิฉันอยากให้เขามีความรู้ความเข้าใจเขาจะได้ตระหนักและเขาจะได้หวงแหนและเขาจะได้เรียกว่าประกอบการตัดสินใจในการเลือกตั้งครั้งหน้าได้อย่างถูกต้องดิฉันไม่ได้บอกว่าจะต้องเลือกพรรคประชาชนตลอดไปนะคะคือถ้าวันหนึ่งเรามีจุดยืนที่เปลี่ยนแปลงไปพ่อแม่พี่น้องประชาชนควรที่จะมีสิทธิ์ที่จะเลือกแต่ว่าสิ่งที่ฉันต้องการให้ทุกคนได้รับเนี่ยคือข้อมูลภาครัฐนะในสิ่งที่เขาควรจะได้รับรู้อันนั้นคือเป้าหมายในการทำงานของดิฉันมีแค่นั้นงั้นนิดนึงก่อนที่จะไปที่อาจารย์ศิโรจน์พูดถึงข้อมูลอันนี้เป็นประเด็นที่ดีนะครับเพราะต้องการให้มีข้อมูลให้มากที่สุดให้กับประชาชนอย่างน้อยได้ติดตามเรื่องราวผ่านการซักถามของคุณไอซ์นะครับแต่ก็มีคนตั้งข้อสังเกตว่าในที่ประชุมคณะกรรมาการคุณไอซ์ดุดันมากแล้วผมก็ได้เห็นบางช่วงบางตอนนะฮะในการไลฟ์อะไรเนี่ยก็เห็นว่าคุณดุดันจริงถูกต้องไหมครับเอาละดุดันเพื่อที่จะจี้ตรงจุดตรงประเด็น แต่ในเวลาเดียวกันการประชุมกรรมาการแบบนี้บางทีถ้ามันดุดันเกินไปมันทำให้ข้อมูลมันไม่หลั่งไหลเข้ามาหรือเปล่าอันนี้คุณไอซ์จะตอบยังไงครับว่าคุณดุดันเกินไปหรือเปล่าก็ในการประชุมวันพฤหัสบดีที่ผ่านมานะคะดิฉันต้องบอกว่ามันมีอยู่ 2-3 ประเด็นที่เราพูดคุยกันถ้าทางทีมงานจะช่วยกรุณาเอาสไลด์ขึ้นมาได้เลยไหมคะสไลด์ที่ดิฉันส่งให้สไลด์ที่คุณไอซ์ส่งให้หน้าแรกเลยค่ะหน้าแรกระหว่างที่เรากำลังรอสไลด์ดิฉันอาจจะพูดไปได้นะคะว่าที่เราประชุมกันในวันพฤหัสที่ผ่านมาเนี่ยนะคะที่ทุกท่านในกรรมาธิการดูเหมือนจะมีอารมณ์เนี่ยไม่ใช่แค่ดิฉันคนเดียวนะคะแม้กระทั่งสสฝากฝั่งภูมิใจไทยเองก็รู้สึกว่าการทำงานแบบนี้เนี่ยมันเราไม่ได้รับความร่วมมือจากฝั่งกระทรวงดีต้องบอกว่าอันดับแรกนะคะเราเนี่ยเชิญคุณชัยชนกชิดชอบมาประชุม3 ครั้งแล้วเราไม่ได้รับการตอบรับไม่ได้รับความร่วมมือในการตอบรับให้มาเรียกอะไรมาชี้แจงนะคะแล้วก็ครั้งนี้เนี่ยจริงๆเราเชิญท่านปลัดมาด้วยแต่ว่าท่านปลัดก็ไม่มาเช่นเดียวกันและในการพิจารณาครั้งนี้เนี่ยนะคะดิฉันอาจจะต้องขอใช้เวลาสักนิดนึงค่ะ ในการพิจารณาครั้งนี้เนี่ยเราพิจารณากันไปได้
ประมาณ 40 นาทีเท่านั้นเอง แล้วยังไม่ได้เข้าสู่ยังไม่ได้เข้าสู่เนื้อหาเลย เราถามหาว่าเอกสารที่เราเนี่ยได้ขอไปเมื่อไหร่กระทรวงดีจะส่งให้เราซึ่งจริงๆแล้วเอกสารเนี่ยมันมีความสำคัญนะคะอันแรกก็คือสัญญาอันที่2ก็คือข้อเสนอเชิงเทคนิคหรือว่า proposal สัญญาเนี่ยเราขอเอกสารไปครั้งแรกกระทรวงดีส่งมาให้แค่ใบปะหน้าใบแรกของสัญญาเท่านั้นเองดิฉันก็เลยต้องไปขอท่านรัฐมนตรีว่าขอให้ส่งสัญญามาทั้งฉบับไม่งั้นเราจะพิจารณากันยังไงหลังจากนั้นเขาก็ส่งสัญญามาแต่ที่ไม่ส่งมาก็คือproposal หรือข้อเสนอเชิงเทคนิคซึ่งข้อเสนอเชิงเทคนิคเนี่ยทุกๆบริษัทที่จะเข้าประมูลโครงการภาครัฐจะต้องส่งมานะคะเพื่อที่จะเรียกว่าอะไรเพื่อที่จะได้ให้รับการคัดเลือกแล้วก็เป็นผู้ชนะเพราะว่าเดี๋ยวนี้เนี่ยราคาประมาณ 20% ส่วนการพิจารณาข้อเสนอเชิงเทคนิคเนี่ยก็ได้รับการให้น้ำหนักซึ่งมันก็จะเป็นสไลด์ที่ดิฉันขอให้เปิดก็คือสไลด์นี้นะคะคุณพาขวัญเคยมาพูดในเวทีตรงนี้มาพูดกับคุณทินว่าอันนี้ใช่ไหมอันนี้ใช่ไหม ถูกต้องค่ะเดี๋ยวอาจารย์ศิโรจน์เทคโนตนะเดี๋ยวจะถามอาจารย์ด้วยบอกว่าการประชาสัมพันธ์เนี่ยที่บอกว่าต้องมีจอเป็นบิลบอร์ดไม่ต่ำกว่า400จุดหรือว่าไม่ต่ำกว่า 6,000 จอในร้านสะดวกซื้อหรือว่าในห้างสรรพสินค้าไม่น้อยกว่า200จุดเนี่ยมันแค่ 900,000 บาทเท่านั้นเองดังนั้นเนี่ยส่วนนี้ตัดออกไปได้ไม่มีปัญหาแล้วใครก็สามารถที่จะทำได้ไม่จำเป็นต้องเป็นเจ้าของจอทุกท่านตั้งสติตั้งใจฟังดิฉันนะคะดิฉันขอใช้เวลาสักนิดหนึ่งขออภัยอาจารย์ศิโรจน์ด้วยเขาบอกว่า 900,000 บาทเท่านั้นเองตัดออกได้ดิฉันจะบอกว่าสิ่งนี้ตัดออกไม่ได้เพราะว่าโครงการนี้เนี่ยมันประกอบด้วยหลายส่วนอย่างน้อยที่สุดก็คือเรื่องของประชาสัมพันธ์กับเรื่องของการใช้ AI นะคะดังนั้น2ส่วนนี้คือ2ส่วนที่เขาบอกว่ามีความสำคัญและต้องมีเพราะว่าถ้าไม่มีการประชาสัมพันธ์เนี่ยเราจะไม่ได้รับคนลงทะเบียนถึง5ล้านคนดังนั้นนะคะเขาเลยบอกว่าค่าโฆษณาในช่องทางออนไลน์ทุกคนเห็นบรรทัดบนสุดไหมคะต้องเป็นท็อป5โมเดล Channel ดังนั้นเนี่ยดิฉันก็เลยถามว่าในข้อเสนอเชิงเทคนิคเนี่ยแต่ละบริษัทเสนอจอของบริษัทไหนเข้ามาถ้าสมมติว่าทุกบริษัทเสนอจอเป็นเจ้าเดียวกันหมดเนี่ยอันเนี้ยเราก็จะได้รู้เลยว่ามันตรงกับข้อสมมติฐานที่เราตั้งเอาไว้ไหมปรากฏว่าเรื่องนี้นะคะกระทรวงดีบอกว่าทุกบริษัทที่เสนอมาเนี่ยไม่มีบริษัทไหนบอกเลยว่าจะใช้จอของบริษัทไหนซึ่งอันนี้เนี่ยหลายๆคนอาจจะบอกว่าอ้าวก็ไม่แปลกสิดิฉันจะบอกว่ามันแปลกยิ่งแปลกหนักเข้าไปอีกค่ะเพราะดิฉันเปรียบเทียบนะคะกับเรื่องของ AI เรื่องของ AI ในโครงการนี้เนี่ยเขาบอกว่าจะต้องใช้ AI ระดับโลกนะคะไม่ต่ำกว่า8ตัวเขาก็ต้องบอกเลยว่าเขาจะใช้ Gemini ใช้ Claude ใช้ ChatGPT แล้วก็บอกไปว่า15ตัวที่เขาจะให้ใช้เนี่ยมีอะไรบ้างแล้วก็ต้องมีคู่สัญญาด้วยว่าสุดท้ายเนี่ยคุณได้รับการอนุญาตจาก Google จากบริษัทเหล่านี้หรือเปล่า Anthropic หรือเปล่าดังนั้นเนี่ยในส่วนของ AI อ่ะคุณยังต้องบอกเลยว่าใช้ AI อะไรนะคะแต่ในส่วนของโฆษณาประชาสัมพันธ์คุณเขียนเอาไว้ว่าต้องเป็นท็อป5 Channel ของระดับประเทศเพราะฉะนั้นคุณกำลังจะบอกว่าเฮ้ย คุณก็ต้องมีรายละเอียดของต้องใส่มาถูกต้องคุณต้องใส่มาเพื่อให้คณะกรรมการเนี่ยพิจารณาได้ว่าจะให้คะแนนเท่าไหร่แต่กระทรวงดีกลับให้คะแนนได้ให้คะแนนเรื่องจอเรื่องการประชาสัมพันธ์ได้โดยที่ไม่มีซักบริษัทเลยใส่เรื่องนี้มาดิฉันก็เลยถามกลับไปค่ะว่าที่ไม่ต้องใส่เรื่องนี้เข้ามาเนี่ยเพราะว่าท่านไม่ได้ให้ความสำคัญขนาดนั้นหรือท่านรู้อยู่แล้วว่าบริษัทไหนเนี่ยจะชนะการประมูลพอท่านเห็นท่านรู้ตั้งแต่แรกเลยว่าบริษัทไหนจะชนะการประมูลเนี่ยท่านเลยไม่ต้องการรับรู้อีกแล้วว่าจะใช้จอของบริษัทไหนเพราะท่านรู้อยู่แก่ใจอยู่แล้วว่าเขาจะใช้จอของบริษัทไหนดังนั้นเนี่ยดิฉันบอกว่าดิฉันขอใช้เวลาอีกนิดนึงเรื่องนี้ต้องอธิบายจริงๆค่ะเขาบอกว่า 900,000 บาทเนี่ยตัดออกได้คือสาระสำคัญมันไม่ได้อยู่ที่ 900,000 ใน 1,600 ล้านนะคะแต่มันอยู่ที่ว่าไอ้ 900,000 บาทเนี้ยมันล็อก 1,600 ล้านบาททั้งโครงการมันไม่ได้อยู่ที่ว่าจะเป็น 900,000 100,000 หรือ 500 บาทต่อให้มันเป็น500 บาทเป็น500 บาทในมูลค่า 1,600 ล้านแต่ถ้ามันล็อกสเปคอยู่ตรงนี้ว่ามีแค่ไม่กี่เจ้าที่ทำได้นั่นแหละค่ะคือสาระสำคัญดังนั้นสิ่งที่คุณพาขวัญพูดเนี่ยกำลังมิสลีดกำลังทำให้คนเข้าใจผิดไปไกลมากๆเท่าที่ผมจำความได้นะครับวันนั้นที่คุณพาขวัญพูดความหมายคือเขาบอกว่าไอ้ 900,000 บาทตรงเนี้ยไอ้จอเป็นเนี่ยคือใครก็สามารถที่จะไปติดต่อเพื่อที่ติดต่อเอเจนซี่เพื่อที่จะไปโฆษณาลงจอเหล่านี้ได้ไม่ได้แปลว่าต้องเป็นเจ้าของจอข้อที่1อันนี้ประเด็นเลยดิฉันตอบคำถามนี้เลยท่านเอาสไลด์เมื่อกี้ขึ้นมาค่ะเขาบอกว่าใครก็ได้ใช่ไหมคะหมายถึงว่าใครสามารถที่จะไปอันนี้คือราคาที่พวกเราทำมาค่ะว่าไอเนี่ยข้อ 5.1 5.2 5.3 เนี่ยถ้าท่านจะทำจริงๆอ่ะ
มันไม่มีใครในประเทศนี้ดิฉันกล้าการันตีไม่มีผู้ประกอบการหน้าไหนในประเทศนี้ที่จะทำได้ในราคา 900,000 บาท โอเค มันต้องเป็นราคาอย่างน้อยที่สุด 10 ล้านที่เราไปขอมา ทุกท่านนะคะที่เป็นประชาชนคนธรรมดา ครับ สามารถที่จะขอใบเสนอราคาไปได้เลย แล้วท่านจะรู้ว่า โอเค ดิฉันพูดโกหกหรือไม่ ดังนั้นคนที่ทำได้ในราคานี้มีคนเดียวในประเทศนี้คือใครคะ คือคนที่เป็นเจ้าของจอค่ะ โอเค เขาถึงสามารถที่จะทำราคานี้และรับข้อเสนอในโครงการนี้ได้ในราคา 900,000 บาท อันนี้คือประเด็น คุณพาขวัญผู้ในวยรายการชี้แจงว่าบริษัทผู้ชนะประมูลไม่จำเป็นต้องเป็นเจ้าของป้ายโฆษณาแค่โทรไปขอซื้อหรือเช่าเวลาโฆษณากับเอเจนซี่ก็ได้ตามปกตินะจากผู้ให้บริการเจ้าใหญ่ที่มีอยู่ ซึ่งราคากลางใน TOR ส่วนนี้มีมูลค่า 900,000 บาท อาจารย์ศิโรจน์เนี่ยอาจารย์ให้อาจารย์มีโอกาสได้พูดนิดนึงตรงนี้ด้วยนะครับ อย่างนี้จากเรื่องของความดุดันในกรรมาธิการจนลามมาสู่ประเด็นนี้ จริงๆผมอยากจะเก็บประเด็นนี้ไว้พูดในตอนท้ายแต่ไม่เป็นไรพูดมาแล้วแต่ พูดอีกรอบก็ได้ ได้เดี๋ยวผมขอกลับไปที่เรื่องความดุดันนิดนึงแน่นอนล่ะการประชุมกรรมาธิการเนี่ยมันเป็นการประชุมที่เราต้องเรียกข้อมูลเข้ามา ใครที่มีข้อมูลต้องเอามาให้ถูกต้องไหมฮะหรือแอบเอามาให้ แต่พอดุดันแบบเนี้ยที่ผมตั้งคำถามกับคุณไอซ์แล้วคุณไอซ์บอกเฮ้ยมันไม่ใช่แค่เขานะมันคือบรรยากาศทั้งหมดเนี่ยทุกคนมันเครียดหมดเลยเรียกไปกี่ทีก็ไม่มามันก็เลยอาจจะมีอารมณ์นิดนึงอาจารย์คิดว่าความดุดันของคุณไอซ์ตรงนี้มันทำให้ข้อมูลไม่หลั่งไหลเข้ามาหรือเปล่า ถ้าเกิดฟังจากคุณไอเนี่ยผมว่าเราเห็นภาพว่าข้อมูลมันมีปัญหาจริงนะครับแล้วก็คือเรื่องความดุดันหรือไม่เนี่ยมันเป็นเรื่องมุมมองมันเหมือนกับวันก่อนผมดูบอลสเปนอาร์เจนตินาคุณทินใช่ไหมครับคนก็คอมเมนต์ให้อาร์เจนตินาเล่นตุกติกไปหรือเปล่าอาร์เจนตินาเล่นรุนแรงไปหรือเปล่าคือดุดันหรือไม่เนี่ยไม่มีบรรทัดฐานหรอกนะครับ ไม่ได้เกี่ยว แล้วแต่ต่างคนต่างคิด แต่ผมว่าฟังสิ่งที่คุณไอพูดเนี่ยเราเห็นปัญหาหนึ่งว่าต้นเหตุของเรื่องนี้ทั้งหมดเนี่ยเกิดจากคุณชัยชนก คือคุณชัยชนกเป็นรัฐมนตรีใช่ไหมคุณชัยชนกควรจะเป็นคนที่เข้ามาชี้แจงต่อกรรมาธิการและควรจะเข้ามาชี้แจงแบบนี้ตั้งแต่3 สัปดาห์ที่แล้ว เมื่อรัฐมนตรีไม่มาแล้วผัดผ่อนมาตลอด แล้วให้เจ้าหน้าที่ระดับล่างมาเนี่ยบรรยากาศในการทำงานของกรรมาธิการกับข้าราชการก็มีปัญหาอยู่แล้ว เพราะว่ากรรมาธิการเขาต้องตรวจสอบการทำงานของรัฐบาลนะครับเมื่อรัฐมนตรีผู้เป็นเจ้าของโครงการไม่มาแล้วโยนภาระให้ข้าราชการมาแทนเนี่ยนะครับข้าราชการไม่มีทางตอบอะไรได้ดีเท่ารัฐมนตรีหรอก นะครับแล้วข้าราชการก็จะกลายเป็นฝ่ายที่ต้องมารับหน้าในการปะทะกับกรรมาธิการผมว่าถ้ามันจะมีใครผิดทั้งหมดเนี่ยนะครับคนผิดคือคุณชัยชนกนะครับแล้วผมมั่นใจว่าถ้าคุณชัยชนกมาคุณไอซ์ก็ถามแบบเดียวกัน แล้วก็จบ ใช่ แล้วก็ได้ข้อมูลจากต้นต่อ ใช่ทีนี้พอเป็นข้าราชการมาแล้วหลายเรื่องข้าราชการอาจจะตอบได้บ้างไม่ได้บ้าง ครับ นะครับมันก็เกิดปัญหาว่าเมื่อข้าราชการตอบไม่ได้กรรมาธิการหลายคนรู้สึกว่าข้าราชการจงใจไม่ยอมตอบอย่างเงี้ยการทำงานร่วมกันไม่ได้มันก็เกิดนะเมื่อการทำงานร่วมกันไม่ได้มันก็เกิดเนี่ยครับหน้าที่ของกรรมาธิการคืออะไรหน้าที่ของกรรมาธิการคือทำให้เห็นว่างบประมาณที่จะทำมันมีปัญหากรรมาธิการเนี่ยมีหน้าที่ตรวจสอบใช่ไหมครับหน้าที่ของกรรมาธิการคือการตรวจสอบเพราะฉะนั้นสิ่งที่คุณไอซ์ทำมันคือการตรวจสอบนะครับตรวจสอบอาจจะมีลีลาแรงหรือไม่เนี่ยแล้วแต่คนนะครับแล้วแต่อายุของคนด้วยนะครับคนอายุ 20-30เฮ้ยอย่างเงี้ยพี่ไอซ์แซบคนอายุ60บอกไอซ์แรงจังนะครับแต่ไม่มีมาตรวัดหรอกนะครับแต่ผมว่าแกนหลักของมันคือการตรวจสอบซึ่งการที่รัฐมนตรีไม่มาให้การในกรรมาธิการผมว่าเป็นปัญหาจริงนะครับแล้วก็เป็นปัญหาแทบทุกยุคถ้าเราจำได้นะครับในยุครัฐบาลพลเอกประยุทธ์พลตำรวจเอกเสรีพิสุทธิ์เรียกพลเอกประยุทธ์มาให้การเรื่องต่างๆเนี่ยท่านก็ไม่ยอมมาบางทีโยนคุณศิระเจนจาคะมาบางทีโยนคุณปรีนามาบรรยากาศในการทำงานก็จะเป็นแบบนี้เมื่อตัวจริงไม่ยอมมากรรมาธิการเขาก็ต้องบี้หนักกับคนที่ไม่ใช่ตัวจริง แล้วเมื่อคนที่ไม่ใช่ตัวจริงตอบไม่ได้มันก็ไม่ได้อะไรเมื่อเอาคนที่ตอบไม่ได้มากรรมาธิการเขาก็ต้องบี้ให้หนักมากขึ้นเพราะว่าถ้าเขาบี้ไม่ได้เอาไอ้คนตัวจริงตอบอะไรไม่ได้กรรมาธิการก็กลายเป็นคนล้มเหลวไปด้วยเพราะฉะนั้นคุณชัยชนกก็ต้องเป็นคนรับผิดชอบ